สดีจ้าพี่น้องมาเนี่ยบกม่วงแก้วเพิ่งไปเก็บมาสดๆจากสวนมาได้มากินน้ำกันไปเฮ็ดน้ำพริกกันจ้ากินไปกินกันมาวันนี้มากินมะม่วงพี่น้องแล้วกินมะม่วงแซ่บมาน้ำกระดอกมันกินกับกระพงให้กินได้ก็ขอต้อนก็จะเสร็จครับไปวัดกลับมาไปเมืองเพิ่นเฮ็ดไปบุญนั่นละบุญกุมเขาอันละไปลุงมาได้กินอยากกินไปพร้อมมาเด้อผู้ใดอยากมาเด้อจ้าอืมอืมครับตุยหยดพวกมึงแก้วกินขอแล้วขอแล้วกินขอแล้วใส่กินบอกก็แล้วไปเลยหรือน้ำเลยหนาวเลยมันหนาวเลยอุ่นชาเลยอุ่นร่มชาเบิด
ขึ้น ร่มจ้าอันนี้เสียงหนัง อืม ไปได้น้ำอย่าเติมหนาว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 ไอ้นะคะไอ้นะคะแป๊ะน้ำหนาวน้ำหนาวเอาไปหนังเลยไม่หนังก็ได้ ครับ ตรงหนังนะหยุดไปแล้วหยุดน้ำออกเลยมันหยุดนี่เลยเลือดเลือดที่ไหนน้ำมันก็ได้ ขึ้นหมอกกอก มา หมองนั่งขึ้นหมอกกอก อืม แล้วก็มาอยู่ขึ้นนี้เป็นลูกขาวนะ จ้าคลิปนี้ก็ฝากไว้ทำนี้นะจ้าค่ะกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ให้ได้แล้วจ้าขอบคุณหลายๆที่เขามารับชมพอทุกซามาเลยฟาร์มสวัสดีค่ะ